เรียนท่านอธิการบดีดิฉันขอบพระคุณท่านอธิการบดีเป็นอย่างสูงที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเปิดโลกเปิดความคิดมุ่งผลิตนวัตกรที่ร่วมสร้างความยั่งยืนในวันนี้โครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้บริหารอาจารย์แนวและนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆได้เข้าเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยและบรรยากาศในการจัดการเรียนการสอนผลงานด้านวิชาการของแต่ละคณะวิทยาลัยเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับมหาวิทยาลัยรวมถึงส่งเสริมให้นักศึกษาเป็นบัณฑิตที่มีแนวคิดการเป็นพลเมืองโลกที่มีความรับผิดชอบมีทัศนคติที่ดีต่อการอยู่ร่วมกันเพื่อสร้างความยั่งยืนให้แก่มหาวิทยาลัยชุมชนและสังคมโดยรวมกำหนดจัดกิจกรรมเป็น2กิจกรรมได้แก่ในวันที่ 21 มกราคม 2568 มีการจัดกิจกรรม Open House RMUTR ของพื้นที่ศาลายาและวิทยาเขตวังไกลกังวลในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 มีการจัดกิจกรรม Open House ของพื้นที่บพิพิธภัณฑ์เปิดโลกเปิดความคิดมุ่งผลิตนวัตกรที่ร่วมสร้างความยั่งยืนขอกราบเรียนเชิญค่ะคณาจารย์และผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านครับจากคำกล่าวรายงานของรองอธิการบดีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นพภาจุลโลบลทำให้ทราบถึงวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการเปิดโลกเปิดความคิดมุ่งผลิตนวัตกรที่ร่วมสร้างความยั่งยืนมหาวิทยาลัยมีนโยบายและให้ความสำคัญกับการพัฒนาหลักสูตรเพื่อผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติมืออาชีพสู่นวัตกรผู้สร้างสรรค์นวัตกรรมที่สามารถพัฒนาสู่การเปลี่ยนแปลงที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมในวงกว้างอีกทั้งมีการส่งเสริมและพัฒนานักศึกษาให้เกิดการทักษะที่เพิ่มขึ้นอันเป็นลักษณะเฉพาะของนวัตกรทั้ง5ด้านได้แก่มีแรงบันดาลใจมีจินตนาการมีความคิดริเริ่มหลากหลายมีความสามารถในการวางแผนเชิงองค์รวมและมีความสามารถในการนำไปปฏิบัติและขยายผล